เราจะไปกันที่คุณนิกรจำนงค่ะสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณนิกรค่ะสวัสดีครับคุณนิกรฮะครับคุณอมรรัตน์คุณอะไรครับไม่ได้เจอกันนานเนาะ ค่ะ คิดถึงเหลือเกินทีนี้คุณนิกรฮะขอประเด็นพื้นฐานนิดนึงเขาบอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเที่ยวเนี้ยแก้อยู่2มาตรา แก้แบบไม่เสด็จน้ำแก้แบบค้างคาแก้บัตร2 ใบแก้เรื่องจำนวนสสแต่ละประเภทแต่พูดไม่ชัดเรื่องระบบจัดสรรเป็นส่วนผสม ยังไง พูดไม่ชัดเรื่องวิธีการคำนวณสสแต่ละประเภท เป็นดังนั้นเข้าใจดังนั้นนี่ตรงกับข้อเท็จจริงไหมครับว่าผ่านวาระ3เที่ยวนี้มันผ่านแบบค้างคาถูกต้องไหม มัน ฮะ ไม่ได้เสด็จน้ำทั้งหมดทีเดียวมันต้องมาถ ถูกไหม กัน ฮะถูกไหมฮะ เกือบตรง อะไรที่ไม่ตรง เกือบตรง ประเด็นก็คือว่าในการแก้คราวนี้นะครับ ค่ะ มันมีปัญหาอยู่ในส่วนของมาตรา92 93 94 ค่ะ นะครับ ครับ คือในส่วนนั้นเป็นเรื่องของการคำนวณเกี่ยวกับเรื่องบัตรใบเดียวเป็นสัดส่วนผสม ค่ะ ครับ ทีนี้ตอนแรกก็แก้แล้วนะครับ ฮะ เสนอแก้แล้ว แต่แก้ให้มันเสด็จน้ำ ฮะ แต่ว่ามันมีปัญหาซ้อนขึ้นมาว่าไอ้ตัวหลักการเนี่ยเขียนไป2 มาตราก็กลัวจะถูกร้องนะครับ อ๋อ เพราะว่ามันมีมุมไปอยู่ว่าถ้าเกิดไปแก้ตรงนั้นเนี่ย แก้เกิน มันคือประเด็นก็คือว่าจากการศึกษาแล้วผมเป็นเลขาเลยจากการศึกษาแล้วปรากฏว่า ตรงนั้นเนี่ยถึงไม่แก้ก็ถึงมีอยู่ก็ไม่มีผล นะครับเพราะว่าการคำนวณบัตรแบบใบเดียวเนี่ยมันไม่มีแล้วยกเลิกไปแล้ว ฮะ มันผมยังพูดว่าในกรรมาธิการมันเหมือนมาตราไส้ติ่งอะ ฮะ มีอยู่ก็ไม่เกิดผลอะไรดังนั้นเนี่ยถ้าเรากลัวว่าถ้าเกิดไปแก้เหมือนไปผ่าตัดไส้ติ่ง ฮะ เดี๋ยวแผลจะติดเชื้อเดี๋ยวจะพลอยตาย โอเค ไปเสียเปล่า อ๋อ ๆก็เลย เป็นไส้ติ่ง กะไว้ว่า ถ้าหากมีการแก้ใหม่กันอีกสักครั้งก็ค่อยไปแก้มันสวยก็คือว่ามันดูไม่สวยอ่ะมันดูไม่ละเอียดไม่เนียนไม่ครบนะครับ โอเค แต่ว่า โอเค ผลทางกฎหมายเนี่ยไม่มี โอเค ไม่มีผลทางปฏิบัติ ประเดี๋ยวทวนนิดนึงคุณนิกรฮะตอนรับหลักการวาระที่1นะครับรับหลักการวาระที่1นะฮะไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญในมาตรา 92 93 94 ถูกต้องไหมฮะ ไม่ได้มีเขียนแก้ไว้ตรงนั้นครับ ไม่ได้แตะในประเด็นการคำนวณจำนวนสสถูกต้องนะฮะ มันการคำนวณสสเป็นอย่างนี้คุณนาย ฮะ การคำนวณสสเนี่ยเดิมเนี่ยในมาตรา 91มันเขียนไว้ละเอียดมากนะครับ แล้วก็เขียนผมยังพูดว่ายาวเป็นศอกเลยตรงนั้นต้องไปดูข้อมูลเดิมเขียนไว้ละเอียดมาก แล้วก็สุดท้ายพอละเอียดมากในการคำนวณก็มั่วไปหมดเราคำนวณกันไม่ถูก ทีนี้คราวนี้เราเลยยกไปอย่างนี้ยกไปเหมือนมันรัฐธรรมนูญปี 50 ก็คือว่าให้การคำนวณเนี่ยไปอยู่ในกฎหมายลูกยกไปเลย เวลามีปัญหาจะได้แก้กันได้ในอนาคต โอเค ดังนั้นเนี่ยมันถูกยกไปอยู่ในกฎหมายลูกหมดแล้ว โอเค นะครับ โอเค ทีนี้เฉพาะตรงนี้จบ แต่ทีนี้ 92 93 94 เป็นเรื่องของบัตรใบเดียวที่มีการคำนวณตรงนั้นเนี่ยในเมื่อบัตรใบเดียวไม่มีเสียแล้วเนี่ยมาตราตรงนั้นก็ไม่มีผลอะไร โอเค โอเค ชัดเจนนะครับ เอาละชัดเจน ดังนั้นหมายความว่าแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้ในเบื้องต้นแตะ2 มาตราก็จริง ครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหา ไม่ได้ค้างคา ไม่มีผลนะครับ ไม่มี ก็คื ผ อ ล ว่า แต่ถ้าไปแก้รอบต่อไปที่เอาออก คุยกันว่ามันอาจจะดูไม่สวยไม่เนียนไม่เนียบ แต่ว่า โอเค ถ้าหากว่าไปแตะตรงนั้น เดี๋ยวมันจะมีปัญหา โอเค ว่าไปแก้ โอเค มาตราอื่น โอเค เพราะเขาจะแย้งว่าอย่างเราแก้อีกมาตราเพิ่มขึ้นมาคือ 96 เนี่ยในกฎหมายเดิมที่ไม่ได้เขียนแก้ไว้เนี่ย โอเค เขียนว่า 350 ต่อ 150 ทีนี้ โอเค ในหลักการข้อ 83 เนี่ยเราเขียนไปแล้วว่าเป็น ครับ 400 นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยผิดก็เลยแก้3จุดเป็น 400 แค่นั้นเอง โอเค สรุปกันอีกทีนะฮะ มาตรา 92 93 94 ที่ไม่ได้แตะนะฮะ อันที่ไม่ได้แตะมันเป็น3 มาตราที่ว่าด้วยเรื่องวิธีการคำนวณจำนวนส แบบ ส สัด ถูก ส่ ไห ว ม น ฮะ ผสม เป็นวิธีการ บัตรใบเดียว คำนวณจำนวนสสแบบจัดสรรปันส่วนผสมนะฮะ ครับถูกต้อง ในชั้นของรัฐธรรมนูญเราไม่ได้ตัดเราไม่ได้แก้เราไม่ได้ปรับ แต่คาดหวังว่าเราจะขยายความสร้างความชัดเจนในเรื่องของวิธีการคำนวณจำนวนสสในชั้น ในกฎหมายลูก กฎหมายลูกคือกฎหมายเลือกตั้ง ครับถูกต้อง นี่แหละมีคนแย้งบอกว่านี่คุณนิกรเขาแย้งบอกว่าเฮ้ยในกฎหมายแม่คุณไม่แตะแล้วคุณจะมาสร้างความชัดเจนในชั้นของกฎหมายลูกเฮ้ยมันแปลกนะ
มันแปลกนะ ไม่แปลกไม่แปลกไปเหมือนปี 50 ปี 50 ก็เขียนแบบนี้ ก็คือว่าให้อยู่ในกฎหมายลูกแล้วไปเขียนแบบไหนก็ได้คือหลักการในการทำรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้เราเขียนละเอียดมากเท่าไหร่มีปัญหามากแค่นั้นนะมันควรจะอ่อนตัวไปปรับแก้กันในกฎหมายลูกจะดีกว่าโอเคครับโอเคเมื่อคุณนิกรยืนยันนะฮะว่าไม่มีปัญหาไปปรับแก้ไปสร้างความชัดเจนในเรื่องของวิธีการคำนวณสสที่ชั้นกฎหมายลูกก็ได้ไม่เป็นไรก็มาถึงประเด็นที่สองเห็นคุณนิกรพูดเมื่อวานนะว่าจะแท็กทีมกับทางภูมิใจไทยนะในชั้นของการยกร่างปรับแก้กฎหมายลูกกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยพยายามที่จะแท็กทีมกันเอาระบบที่เรียกว่า MMP ยัดเข้าไปในกฎหมายลูกอธิบาย MMP สักนิดสิครับคืออย่างนี้ผมไม่ได้พูดว่าเป็นแบบนั้นนะครับคำสัมภาษณ์ก็คืออย่างนี้เป็นอยู่ในกฎหมายลูกเพราะอยู่ในกฎหมายลูกขนาดนี้มันเขียนเป็นให้อ่อนตัวได้ดังนั้นกฎหมายลูกมีหลายแบบกฎหมายลูกตามปี 40 ใช่ไหมปี 40 เนี่ยในการคำนวณในกำหนดว่าจะต้อง 5% นะครับก็คือว่าต้องได้ 5% ถึงจะเริ่มนับกันเป็นทีละ5 คนนะซึ่งไอ้ปี 40 เนี่ยมีปัญหาเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้พรรคเล็กเนี่ยล้มหายตายจากไปหมดซึ่งแบบนี้ก็ไม่เอาในนี้เราไม่เขียนไว้แล้วก็อีกอันก็คือว่าจะต้องได้เขียนว่า 1% ก็ไม่ต้องนะครับดังนั้นเนี่ยหลักการก็คือว่าต้องไปเอาจากปี 40 50 แล้วก็แนวคิดเรื่อง MMP เนี่ยจะเอามาใช้ได้ไหมก็คือต้องเอามาพิจารณาMMP เนี่ยเป็นหลักการแบบเยอรมันนะครับเป็นสัดส่วนไม่ใช่ส่วนแบบผสมนะครับเป็นสัดส่วนตรงเลยซึ่งมันไม่ใช่ในของเราก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ย MMP ก็เอามาใช้ไม่ได้เราต้องมาคิดกันว่าไม่ใช้แบบ 40 ไม่ใช้แบบ 50 และไม่ใช้แบบ MMP จะมันจะมีแบบไหนล่ะทีนี้หลักการในการคำนวณตรงนี้เป็นพรรคใหญ่เนี่ยมันใช้อีกแบบหนึ่งได้นะครับดังนั้นเนี่ยที่ต้องไปรวมกับภูมิใจไทยที่จริงไม่ได้มีปัญหากับพรรคอื่นว่าเราเป็นพรรคขนาดกลางนะครับภูมิใจไทยที่จริงเป็นพรรคใหญ่แล้วในความเห็นผมชาติไทยก็ขณะนี้ก็มี12 เสียงก็จะได้ไปรวมกันหลักการก็คือว่าเราจะต้องมีเสียง50 เสียงถึงจะยื่นได้50 รายชื่อถึงจะยื่นได้กฎหมายลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยชาติไทยยื่นจะลำพังไม่ได้โอเคเข้าใจแล้วต้องไปอาศัยครับก็พูดง่ายๆคือชาติไทยพัฒนาที่ก็คาดหวังว่าจะผนึกกับภูมิใจไทยเพื่อให้จำนวนสสเนี่ยมันถึงระดับ50อัพเพื่อที่จะเพียงพอในการที่จะยื่นเสนอร่างกฎหมายลูกทำไมถึงไปรวมเพราะเราไปรวมกับพลังประชารัฐก็ได้ไปรวมกับแบบประชาธิปัตย์ก็ได้ถูกไหมเราไปเซ็นที่เรามี12 เสียงทีนี้ประเด็นที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราเป็นพรรคขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับกลางๆเล็กๆก็จะได้ไปรวมกันแล้วก็คือหลักการของเราพยายามไปป้องกันว่าให้มันเกิดความเป็นธรรมต่อพรรคเล็กด้วยไม่ใช่หมายถึงพวกเราหมายถึงพรรคอื่นๆด้วยเพราะว่าคุณนายครับหลักการตรงนี้มันมีเรื่องราวใหม่ที่จะเกิดขึ้นซึ่งผมอยากให้เป็นมากๆก็คือว่าเช่นพรรคเล็กๆเนี่ยถ้าเขาได้เสียง 350,000 เนี่ยเขาจะได้มีตัวแทนในสภาแต่ว่าเป็นแบบนั้นนะเช่นพรรคครูไทยเนี่ยเขาจำได้จะตั้งพรรคอยู่พรรคกรีนสมมติว่าจะมีพรรคแรงงานพรรคสาครอะไรแบบนี้จะมีที่นั่งอยู่ในสภาและจะได้ทำงานกันได้โอเคทวนอีกครั้งนะฮะชาติไทยพัฒนาที่จะผนึกกับภูมิใจไทยเสนอร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีคำนวณสสนั้นนะฮะจะเสนอวิธีคำนวณสสแบบไหนเสนอวิธีคำนวณสสอย่างไรครับเชิญฮะวิธีคำนวณแบบที่จะเสนอยังไม่เสด็จน้ำนะครับก็คือว่าต้องไปคุยกันว่าเราคงไม่เอาแบบ 40 ไม่เอาแบบ 50 และคง MMP เนี่ยคงไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบสัดส่วนแบบเยอรมัน MMP เยอรมันนะครับเพราะมันต้องเอาพวกนี้มาคุยกันว่าค่อยเกลี่ยแล้วก็หาทางที่ว่าให้มันเกิดความเป็นธรรมต่อทุกพรรคตั้งแต่พรรคขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเพราะว่าไหนๆก็แก้แล้วอีกการหนึ่งที่จะต้องไปทำให้ชัดก็คือว่าบัตรเนี่ยควรจะมีใบเดียวทั้งพรรคและก็คนเบอร์เดียวบัตร2 ใบแต่เบอร์เดียวบัตร2 ใบเบอร์เดียวเบอร์เดียวกันเพราะประชาชนจะได้กลางง่ายตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้อาจจะต้องไปเขียนข้างในครับคำถามสุดท้ายครับทางชาติไทยพัฒนากับภูมิใจไทยที่จะแท็กทีมกันนั้นนะครับจะตกผลึกเรื่องวิธีคำนวณสสที่จะเสนอกันเมื่อไหร่อย่างไรนัดหมายกันอย่างไรครับเมื่อชงลงพระบรมพิไทยแล้วก็คือว่าผ่าน15 วันแล้วไม่มีคนยื่นแล้วก็เคลียร์แล้วก็พอรัฐธรรมนูญมีผลประกาศใช้เราถึงจะเริ่มตอนนี้เราเตรียมการไปยกร่างอะไรรอเพราะว่าถ้าไปเริ่มก่อนมันเหมือนกับว่า
โอเค ผมว่ามันก็ไม่ โอเค โอเค ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่มั้ง โอเคสรุปก็คือในใจของคุณนิกรก็มีโครงอยู่แล้วแหละว่าจะเสนอวิธีคำนวณสสอย่างไร แต่ว่าจังหวะ ครับ ในการที่จะเปิดชุดความคิดนั้นต้องดูกันนิดหนึ่งถูกไหมฮะ ครับต้องรอให้คือยังไม่เห็นกันลอกแล้วโกงหน้าไม้เนี่ยคำที่ว่าเนี่ย โอเค มันไม่เหมาะ จะรอคุณ รอ นิก ค่ะ รขอบพระคุณครับ ครับ ขอบพระคุณครับ นะครับ ขอบคุณ ด้วยความ นะคะ ยินดีครับขอบพระคุณครับ ครับ ค่ะ สวัสดี